Kids DIY วันนี้มีวิธีทำเซอร์ไพรส์เอ็กมาฝากน้องๆค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนไปดูวิธีทำกันเลยเริ่มจากนำช็อกโกแลตไปละลายแล้วก็เทช็อกโกแลตลงในพิมพ์รูปไข่ที่เตรียมไว้เสร็จแล้วนะคะก็นำไปแช่ตู้เย็นสัก 10-15 นาทีนำออกจากตู้เย็นแล้วก็เอาช็อกโกแลตละลายมาเทลงในพิมพ์ซ้ำอีกครั้งนำไปแช่เย็นไว้ประมาณ 15-20 นาทีค่ะหรือว่าจนช็อกโกแลตเซ็ตตัวเสร็จแล้วก็ค่อยๆแกะช็อกโกแลตออกจากพิมพ์ค่ะแล้วก็นำเยลลี่หรือขนมนะคะใส่ในช็อกโกแลตได้ตามใจชอบเลยนำช็อกโกแลตมาประกบกันให้เป็นรูปไข่แบบนี้เชื่อมรอยต่อทั้งสองของช็อกโกแลตนะคะด้วยช็อกโกแลตที่เราละลายอีกทีนึงแค่นี้เราก็ได้ไข่เซอร์ไพรส์ที่ทำเองและไม่เหมือนใครแล้วคลิปหน้าKids Kitchenจะมีอะไรมาให้สนุกกันอีกกด Subscribe Kids Kitchen แล้วกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตทุกคลิปทุกวันได้นะคะ